ขออีกสักเพลงหนึ่งค่ะไหนๆก็ไหนๆละวันนี้วันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ยังทำงานอยู่ค่ะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดผู้ดูแลสวนและแม่ค้าส้มตำอย่ารู้จักเดี๋ยวจะหนักใจมาด้วยกันไปด้วยกันจนป่านนี้ไม่มีวี่แววเป็นไปแล้วทั้งหญิงและชายบางก็แรปบางก็เป็นร็อกเต้นท่าช็อกท่าชักท่าโชว์เกิดเมืองนี้ชิเกิดเมืองไหนเกิดเมืองไทยต้องเต้นยังไทยเต้นลำวงสามชาเอาไหมเต้นตามประสาคนไทยจงภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยอ่านดนตรีไม่มีผิดภัยแต่ยังไงใครควรคิดดูลูกและหลานมีเอกลักษณ์ให้พึงฟักในความเป็นไทยเรื่องของแรปเป็นเรื่องคนดังเรื่องของร็อกเป็นเรื่องคนขาวอยู่เมืองนี้มีแค่ไทยลาวกินละข้าวเจ้าข้าวเหนียวผิดหวังอันนิดหน่อยน้อยใจในความเป็นไปไม่รู้เมื่อไรคนไทยถึงจะรักของไทยรัฐบาลผู้น่าสงสารก้มหน้าทำงานยังสู้พ่อค้าไม่ไหวเอาแรปเอาร็อกล้างมองคนไทยค้าขายกำไรลูกหลานช่างมันรัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปดูงานของรัฐบาลเวียงจันทร์ทั้งแรปทั้งร็อกเข้มงวดตรวจขันเพราะกลัวลูกหลานเขาหลงวัฒนธรรมันอยู่คนเดียวนะคะรู้สึกความเป็นไทยยิ่งยืนมานานนับพันปีแต่บัดนี้กำลังจะถูกล้อมละลายความเป็นไทยในสายทานแห่งโลกาวินาศมีโอกาสถึงล่มสลายเพราะนายทุนเรื่องของแรปเป็นเรื่องคนดังเรื่องของร็อกเป็นเรื่องคนขาวอยู่เมืองนี้มีแค่ไทยลาวกินละข้าวเจ้าข้าวเหนียวผิดหวังอันนิดหน่อยน้อยใจในความเป็นไปไม่รู้เมื่อไรคนไทยถึงจะรักของไทยรัฐบาลผู้น่าสงสารก้มหน้าทำงานยังสู้พ่อค้าไม่ไหวเอาแรปเอาล็อกล้างมองคนไทยค้าขายกำไรลูกหลานช่างมันรัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปดูงานของรัฐบาลเวียงจันทร์ทั้งแรปทั้งร็อกเข้มงวดตรวจขันเพราะกลัวลูกหลานเขาหลงวัฒนธรรมของตนเองสุดยอดค่ะมันมากค่ะมันอยู่คนเดียว